ในคลิปนี้ก็มาทาสีเพิ่มเติมในส่วนที่มันเป็นสนิมนี้นะครับเหล็กตัวนี้ก็เป็นเหล็กกล่อง2คูณ4นะครับที่ผมทำแบบเทพื้นก็มาขัดทำความสะอาดแล้วก็จะมาทาสีเพื่อต่อเติมหลังคาด้านข้างบ้านนี้นะครับสีที่ใช้ก็เป็นสีกระป๋องเดิมนะครับเป็นสีเทากับทินเนอร์นะครับสีที่เหลือจากก่อนหน้านี้นะครับส่วนแปรงทาสีที่ใช้ก็จะใช้ลูกกิ้งนะครับลูกกิ้ง4นิ้วก็เท่ากับหน้าเหล็กพอดีนะครับลูกกิ้งตัวเล็กก็ซื้อมาเฉพาะลูกกิ้งส่วนด้ามมันก็ใช้ด้ามเดิมจากนั้นก็ทำการคนสีให้เข้ากับทินเนอร์ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับก็คนสีให้แตกนะครับก็เปลี่ยนลูกกิ้งตัวเดิมออกแล้วก็เอาลูกกิ้งตัวที่ซื้อมาใหม่ใส่แทนเข้าไปนะครับจากนั้นก็ทำการทาสีได้เลยก็ทาทับตัวเดิมไปได้เลยนะครับทั้งเส้นไปเลยจริงๆแล้วเหล็กนี่ก็เป็นเหล็กกันวานายนะครับซึ่งส่วนมากจะไม่ขึ้นสนิมแต่ตัวนี้ที่มันขึ้นสนิมก็เพราะว่าผมไปทำแบบเทพื้นมันก็เลยสนิมจับสนิมขึ้นได้ในการทาสีน้ำมันนี่ก็จะใช้ลูกกิ้งเล็กนะครับจะไม่เหมือนในการทาสีบ้านที่ใช้ลูกกิ้งใหญ่ซึ่งถ้าใช้ลูกกิ้งเล็กเนี่ยจะประหยัดสีกว่าใช้ลูกกิ้งใหญ่ก็ทำการแยกเหล็กออกจากกันสักหน่อยนะครับเพื่อจะได้ทาสีให้มันง่ายขึ้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในการทาสีเพิ่มเติมก็รอให้สีแห้งจากนั้นก็เอาไปทำการใช้งานได้เลยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันคลิปหน้าครับ